ปะข้ามถนนกันครั้งนี้พี่แจ็คอาสาพามาเที่ยวหาดดงตาลนะคะเห็นด้านหลังไหมคะมีแต่ต้นตาลค่ะลมเย็นพัดผมปลิวไปหมดเลยค่ะหากมองไปด้านหน้าหาดจะมองเห็นฐานทัพเรือสัตหีบเลยนะคะอย่าได้ช้าไปค่ะให้พี่แจ็คได้พาเดินชมหาดดงตาลกันนะคะเพื่อนๆพอเห็นคร่าวๆไหมคะจริงๆเป็นหาดที่สวยงามมากเลยนะคะด้านหลังเป็นภูเขาทรายเป็นสีขาวแต่ว่ามันเต็มไปด้วยขยะค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่และคนที่พาน้องหมามาเที่ยวนะคะยังไงก็อย่าทิ้งขยะไว้เป็นแบบนี้นะคะและอย่าลืมเตรียมน้ำเปล่ามาให้น้องหมาไว้ดื่มด้วยนะคะ